ก็พักนี้ไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปวีล็อกมาลงเลยนะครับก็วันนี้ครับจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าวันนี้จะมาอยากจะทำรีวิวรองเท้าโฮก้านะครับโฮก้าโอเนโกเนะคริปตันซิกที่ใช้อยู่นะครับแต่ว่าแม่งมืดแล้วอ่ะมันไม่มีอารมณ์หรือแสงของพระอาทิตย์ที่จะว่าถ่ายเป็นคลิปมารีวิวให้ทุกท่านชมกันนะครับว่า100 โลอัพของโฮก้าโอเนโกเนะคริปตันซิกนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก็ว่างๆจะมาชมกันแล้วกันวันนี้ก็วิ่งกลับบ้านเหมือนเดิมเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าวันนี้ฝนมาบอกว่าวะดูดิวันนี้นี่วิ่งเส้นเพชรบุรีตัดใหม่นะครับอาจจะแปลกแหวกแนวซะหน่อยก็เราจะวิ่งไปจากเพชรบุรีตัดใหม่ไปคลองตันนะไปแยกคลองตันทางมันไทยพอสมควรดูดิฮะคือจะว่าไปนะครับมันเหมือนเป็นตลกร้ายของกทมเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นที่ฝึกของนักวิ่งเทรลคือถ้าเราวิ่งซิตี้รันเนี่ยแบบว่าตามฟุตบาทใช่ไหมแม่งจะแบบว่ามีก้อนหินนู่นนี่นั่นอิฐเอิดเต็มไปหมดนะครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับตะปุ่มตะปำคือเราจะแบบว่าฝึกหลีกเลี่ยงได้เชี่ยวชาญนะครับถ้าเราไปวิ่งเทรลแต่อีกข้างหนึ่งอ่ะของฝั่งกรุงเทพมหานครเนี่ยมันก็คือตลกร้ายป่ะแต่ว่าเชี่ยฟุตบาทเป็นอย่างเงี้ยคนเดินถ้าคนเดินปกติอ่ะแม่งต้องเดินแบบสะดุดหัวทิ่มหัวตำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกป่ะค่อนข้างจะแบบอันตรายโอ้ยถึงสายฝนแล้วเข้ากันไหมพื้นตรงนี้เรียบมันก็มีอีกอย่างหนึ่งว่าแม่งถ้าพื้นเรียบคือของเอกชนทำไม่ใช่ของกทมตลกร้ายสัสๆนี่คือสังเกตว่าถ้าเป็นของกทมเนี่ยแม่งเป็นตัวหนอนแน่นอนชัวร์เนี่ยถ้าผมตะปัดคือตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกว่าอากาศแม่งเย็นเหมือนฝนจะตกว่ะไม่เป็นไรฝนตกก็ลุยไปเราวิ่งมาถึงสวนอะไรสักอย่างหนึ่งที่เอกมัยอ่ะตรงนี้เขามีเพิ่งเห็นนะเพราะว่าเขามีฟุตซอลหลายสนามอยู่ฟุตซอลอยู่2 สนามแล้วก็มีสนามบาสด้วยนะครับตรงนี้ก็นั่นแหละให้เด็กๆเขาเล่นกันเราแก่แล้วจะบอกว่าแต่ก่อนนี่ไม่ธรรมดานะโรนโดก็โรนโดเหอะหมอบมาแล้วหมานะหมอบเป็นหมาเลยโอเคนะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูครับว่าตรงนี้คือสวนอะไรมันน่าจะอยู่ใต้ทางด่วนเอกมัยที่จะข้ามไปรามอินทรานะ ชื่อยาวชิบหาย
สวนสมเด็จสราญราชมณีรมย์ของกรุงเทพมหานครนะครับ ขอขอบคุณกรุงเทพมหานครด้วยที่สร้างสนามกีฬาให้ทุกคนนะครับยินดีมากถ้าท่านจะช่วยทำฟุตบาทให้เรียบๆผมก็ไม่ดีใจหรอกเพราะว่าผมชอบวิ่งเทรลล้อเล่นนะก็ถ้าท่านมีโอกาสก็รบกวนด้วยนะครับไม่ต้องซีเรียสมากแค่เอาตัวหนอนออกไปให้หมดตัวหนอนที่แม่งแบบว่าแบบเพเยอะอะแม่งสะดุดล้มหลายครั้งแล้วต่อไปนี้ครับเด็กๆฟังกันให้ดีเด็กๆต้องปิดตาปิดหูนะครับนักวิ่งสายดาตอนนี้เราจะพามาที่ตอนนี้เราอยู่ตรงส่วนของเมรีขี้เมานี่เมรีอาบอบนวดโดยตรงข้ามมีเอวิต้าคาเฟ่ไม่ธรรมดาไม่เคยเข้าบ้าเปล่าวิ่งผ่านเฉยๆโคตรจริงๆนะไม่เคยเข้าจริงๆนะครับก็ถ้าใครมีตังค์ก็ช่วยมาเลี้ยงด้วยโอเคป่ะเส้นทางต่อไปนี้นะครับก็มันเป็นเทรลที่แท้จริงเทรลที่แท้ทรูมากๆเพราะว่าเราผ่านเมรีขี้เมาเราผ่านอะไรวะเอวิต้าอาบอบนวดมาแล้วนะครับเส้นทางจากตรงเนี้ยไปถึงสะพานแยกคลองตันน่ะแม่งโคตรเทรลบอกเลยเทรลซิตี้รันไปเลยไหมตามมาดูกันฝนตกจ้าตอนนี้กำลังสองจิตสองใจว่าเราจะวิ่งต่อไปกันดีหรือเปล่าฝนตกแรงอยู่เหมือนกันก็ไม่รู้ว่ะคือจริงๆอ่ะวิ่งประจำอยู่แล้วฝนตกแต่ว่ากลัวกล้องเปียกไอเราก็แล้วแบบโปรเจกต์แบล็คแม่งกันน้ำจริงแต่ว่าไม่รู้ดิถ้าไม่อยากเขาเรียกอะไรถ้าไม่จำใจต้องเปียกน้ำจริงก็ไม่อยากให้เปียกอ่ะแต่ก็เปียกมาแล้วนะเดี๋ยวโปรเจกต์เขาจะมาเบรมเราได้นะครับว่ายังไงนะแต่แค่ความรู้สึกส่วนตัวเอาเป็นว่าเราขอเก็บกล้องก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าฝนหายตกแล้วค่อยถ่ายใหม่ตกหนักเกินว่ะวิ่งไม่ไหวว่ะเลยอดพาท่านผู้ชมไปเทรลเลยนะสิ่งที่เป็นตลกร้ายอีกอย่างหนึ่งคือของเส้นพระโขนงนะครับซอยปรีดีพยมยงค์คือสายไฟเนี่ยที่บางทีนะแม่งเล่นแบบโดดหลังยางได้อะบอกเลยเที่ยงจริงตลกร้ายของกทมนะสายไฟสายโทรศัพท์เนี่ยแม่งแบบดูดิโอ้ยฝนตกหนักที่หายคือวันนี้ดีนะที่ยังไม่ได้ทำรีวิวรองเท้าเพราะว่ามันมีข้อแย้งกันเวลาฝนตกโอเคเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าข้อดีของโบก้าโอเลกาเนคริสตัลทิกกับข้อเสียแม่งเป็นยังไงนะแต่จริงๆวันเนี้ยเสียดายที่สุดเลยคืออยากให้เห็นว่าไอ้เชี่ยกรุงเทพแม่งก็วิ่งเทรลได้เทรลแบบตลกร้ายแบบฟุตบาทแม่งไม่ดีอ่ะแบบนะกระโดดแม่งเต็มไปหมดก็ข้างหน้าก็น่าจะถึงแล้วนะครับก็จากมอเตอร์ประสานมิตรมาทางคลองตันเนี่ยก็จากถึงเนี้ยประมาณ8 โลวันนี้ฝนตกแม่งตกหนักจริงๆดูดิโอ้โห
GoPro 7เขาจะมาเบรมเราได้นะว่าเฮ้ยกลัวทำไมวะกล้อง GoPro 7 แม่ง GoPro 7 แม่งกันน้ำด้วยนี่อันนี้ก็ฝนตกอยู่ตกหนักด้วยนะครับก็ถ่ายกลางสายฝนนี่แหละ GoPro 7 เอาอยู่แล้วนะครับนี่มาดูนี่ต้องพายเรือกันเลยไหมเนี่ยโอ้ยสุดท้ายครับก็ถึงแล้วนะครับโอ้ฝนตกหนักชิบหายให้ดูสุดยอดมากนะครับ ก็ถึงแล้วครับถึงบ้านแล้วประมาณ8 กิโลก็สุดท้ายนะครับช่วยรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอ้เนี่ยนั่นแหละจริงพอดี8 กิโลนะครับก็ชื่นชอบนะครับเขตนี้วิ่งกินเที่ยวเป็นที่เดียวกันเลยรวมกันเลยนะครับไปเที่ยวจริงๆวันนี้เละ